สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็คือการเมาส์มอยฝอยเรื่องราวของดาราจักรรักลำนำใจหรือว่า Love Like the Galaxy นะคะที่แอดได้ไปงมนะคะจากในนิยายภาษาจีนมาจ้าแล้วก็ไปดูว่าพวกเพื่อนๆชาวเน็ตเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างประเด็นของคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวและมุมมองในฝั่งของนางเอกที่มีต่อการล้างแค้นทั้งครอบครัวของพระเอกค่ะไปต่อกันเลยนะคะนางเอกเนี่ยนะมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดแปลกใจเหมือนมีเซนส์นะเหมือนมีลางสังหรณ์ว่ามันมีอะไรบางอย่างแต่ว่านางเอกก็คือแบบว่ามันคิดไม่ออกจนวันนั้นเองนะวันที่เกิดเหตุวันที่พระเอกเนี่ยไปลงมือล้างแค้นด้วยการฆ่าล้างครอบครัวของหลิงอี้วันนั้นเองนางเอกก็คือคิดขึ้นมาได้แล้วจากการต่อจุดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็คือนางเอกคิดได้แล้วว่าตัวตนจริงๆของพระเอกเนี่ยมันเป็นใครเอาจริงๆในนิยายเนี่ยนะคะเขามีการใส่คำใบ้ให้เราอยู่เป็นระยะเลยนะว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นนางเอกเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งได้คุยกับท่านอาชุยโยคนที่เติบโตมากับอาของพระเอกหรือว่าตอนนี้ทุกคนจะยังเข้าใจว่าเป็นแม่ของพระเอกอยู่นะคนที่สติไม่ดีคือนางเอกเนี่ยได้ฟังมาจากท่านอาชุยโยว่าพระเอกตอนเด็กๆเกิดมาเป็นเด็กอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับแม่หรือว่าฮั่วจินฮวานั่นแหละแต่ว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยนะก็เปลี่ยนชื่อพระเอกไปเป็นชื่อของหลานของฮั่วจินฮวาอีกทีหรือว่าลูกพี่ลูกน้องซึ่งลูกพี่ลูกน้องคนนั้นเนี่ยนะเป็นลูกชายของแม่ทัพฮั่วเพราะว่าฝั่งแม่ทัพฮั่วเนี่ยลูกทุกคนแข็งแรงประมาณว่าไปยืมชื่อเขามาลูกตัวเองจะได้แข็งแรงหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เลยเปลี่ยนชื่อจริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรอกมันก็คือพระเอกนั่นแหละก็คือเป็นหลานของท่านอาฮั่วจินฮวามาตั้งแต่แรกไม่ใช่ลูกแต่เป็นหลานย้อนมาพอนางเอกเนี่ยคิดขึ้นมาได้ใช่ไหมนางเอกมีป้ายที่สามารถบัญชาการกองกำลังองครักษ์ของตำหนักฮองเฮาได้นางเอกเนี่ยไปเรียนรู้อยู่กับฮองเฮาใช่ไหมแล้วก็มีความรักความสนิทสนมกันถึงขั้นที่ฮองเฮาให้นางเอกเนี่ยบัญชาทหารองครักษ์ได้นางเอกเนี่ยนะก่อนแต่งงานคือกลับมารออยู่ที่บ้านใช่ปะตามธรรมเนียมจีนทีนี้นางเอกก็เลยเอาป้ายนี่แหละไปเรียกกองกำลังทหารของฮองเฮามาแล้วก็คือไปตามดูว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อกับแม่นางเอกจริงๆก็ตกใจนะแต่ว่าห้ามนางเอกไม่ได้ทำได้แค่แบ่งกองกำลังครึ่งหนึ่งองครักษ์บอดี้การ์ดของฝั่งสกุลเฉิงให้นางเอกไปเหมือนกันเอาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกเนี่ยได้ข่าวแล้วว่าที่บ้านสกุลหลิงบ้านของหลิงอี้ไม่มีใครอยู่เลยเพราะว่าไปฉลองวันเกิดกันอยู่ที่จวนนอกเมืองนางเอกก็คือขนทหารตามไปเลยค่ะฝั่งหนึ่งนะนางเอกก็ตามไปใช่ปะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ส่งคนไปแจ้งตำรวจทหารกองกำลังในวังด้วยว่ามันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วทีนี้พอไปถึงนางเอกก็ตามนิยายนะก็ไปเจอพระเอกคือมันเป็นการฆ่าคนไปแบบฆ่าไปเยอะแล้วอะแต่ว่าหลิงอี้เนี่ยยังไม่ตายพระเอกกำลังจะลงมือนางเอกเนี่ยพยายามจะห้ามพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ตอนแรกก็บอกนางเอกว่ากลับไปก่อนเถอะแต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็ยอมรับความจริงทั้งหมดว่าตัวเองเป็นลูกของแม่ทัพฮั่วแล้วพระเอกเนี่ยไม่มีทางออกอีกแล้วนอกจากต้องฆ่าล้างแค้นพระเอกพยายามจะหาหลักฐานเอาผิดหลิงอี้มาตลอดจะไปฟ้องฮ่องเต้ให้ได้จะได้ไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าพระเอกหาหลักฐานไม่ได้เลยแล้วพระเอกก็คือเลือกแล้วพระเอกได้บอกกับนางเอกแล้วว่าพระเอกเลือกที่จะมุ่งสู่การล้างแค้นสงสารก็ตรงที่ว่านางเอกก็คือเข้าใจแล้วเช่นกันว่าพระเอกเลือกล้างแค้นมากกว่าความรักการที่พระเอกเลือกทำตอนนี้เพราะว่าพระเอกจะต้องโดนโทษแน่นอนโทษฐานฆ่าพ่อจริงๆตอนนี้ทุกคนในเมืองไม่มีใครรู้เลยใช่ปะว่าจริงๆแล้วพระเอกเป็นลูกใครก็คือเข้าใจไปว่าพระเอกอยู่ดีๆยกกองกำลังมาฆ่าพ่อซะอย่างนั้นสาเหตุที่นางเอกเนี่ยไปตามทหารจากในเมืองให้มาจับพระเอกเป็นเพราะว่านางเอกเนี่ยรู้ทันว่าหลังจากเรื่องนี้เสร็จพระเอกเนี่ยจะต้องตายแน่นอนก็คือจะฆ่าตัวตายหรือจะแบบล้างแค้นพร้อมตายแต่นางเอกรู้ว่าถ้านางเอกมาเองพระเอกคือรักนางเอกมากไม่มีทางที่จะตายต่อหน้านางเอกแน่นอนคือการที่นางเอกมายังไงพระเอกก็จะต้องรอดชีวิตอันนี้ในนิยายนะในนิยายแต่ในซีรีส์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะปรับบทไปยังไงหรือเปล่าสุดท้ายนะพระเอกก็ต่อสู้กับเหล่าทหารที่จะมาจับตัวเองจนตกลงไปในหน้าผามันก็มีซีนมันมีรูปที่โผล่มาที่เราเห็นว่าพระเอกเนี่ยเหมือนบาดเจ็บนอนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแอดคิดว่าน่าจะเป็นฉากนี้แหละที่พระเอกบาดเจ็บลงไปอยู่ใต้หน้าผาแต่ก่อนจะลงไปนะยังพูดให้ทุกคนเนี่ยได้ยินว่าตัวเองกับนางเอกเนี่ยเหมือนตัดสัมพันธ์กันแล้วเป็นการปลดปล่อยนางเอกไม่ให้นางเอกต้องมารับโทษนี้ไปด้วยต้องมาซวยไปด้วย
นางเอกก็เสียใจนะความที่นางเอกก็รักพระเอกมากจริงๆนางเอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมีความเข้มแข็งยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองใช่ป่ะแต่ว่าการที่พระเอกเข้ามาในชีวิตทำให้นางเอกอ่ะค่อยๆแบบลดการป้องกันตัวเองลงเรื่อยๆแล้วก็ไปพึ่งพาพระเอกมากขึ้นแล้วจังหวะที่นางเอกอ่ะคิดว่ากำลังจะแต่งงานแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าความที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะมันคือต่ำที่สุดแล้วตอนนี้เพราะว่าพึ่งพิงพระเอกเพราะว่ารักพระเอกจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ตอนนี้เองที่นางเอกก็คือโดนพระเอกเทเลือกความแค้นมากกว่าความรักนางเอกเนี่ยเสียใจมากเหมือนกันเข้าใจพระเอกไหมก็เข้าใจแต่เสียใจไหมก็เสียใจเหมือนกันแต่ว่าทำยังไงได้เรื่องมันเกิดไปแล้วอ่ะฆ่าก็ฆ่าไปแล้วคนก็ตายไปแล้วตายไปไม่รู้กี่ศพคือตายไปเยอะมากนางเอกทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือย้อนกลับเข้าไปในวังเพื่อไปช่วยพระเอกทีนี้ที่ในวังนะที่วันถัดมาเรื่องราวนี้ก็ใหญ่โตมากเหล่าข้าราชการก็คือกำลังประท้วงกันใหญ่โวยวายว่าพระเอกเนี่ยทำผิดมหันต์อยู่ดีๆก็ฆ่าพ่อเพื่อล้างแค้นให้แม่หรือเปล่าก็คือฮั่วจินหวาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปคนก็คิดว่าพระเอกเนี่ยฆ่าพ่อเพื่อล้างแค้นให้แม่แล้วนี่คือพ่อแท้ๆโดยที่สำคัญนะพระเอกเนี่ยเคลื่อนกำลังพลทหารโดยที่ไม่มีการได้รับอนุญาตอันนี้เป็นเรื่องใหญ่คือไม่ว่าจะเรื่องไหนพระเอกเนี่ยมีแต่โทษตายรออยู่แต่ว่านางเอกนะก็เข้ามาพูดกับทุกคนเข้ามาบอกว่าความจริงเนี่ยมันคืออะไรพระเอกเนี่ยเป็นลูกของแม่ทัพฮั่วแล้วสิ่งที่พระเอกทำลงไปเนี่ยนะก็คือล้างแค้นเพราะว่าหลิงอี้เนี่ยแหละเป็นสาเหตุของการตายของทุกคนที่เมืองเดียวดายตอนแรกทุกคนก็คืออึ้งตะลึงไปเลยแต่ก็ยังมีคนแย้งอีกว่าเรื่องที่นางเอกพูดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่พระเอกคิดไปเองหรือเปล่าอาจจะโดนแม่ที่แท้จริงคือฮั่วจินฮวาเนี่ยหลอกพระเอกแต่เด็กหรือเปล่าเพราะว่าอยากจะแก้แค้นให้พี่ชายตัวเองแต่โชคดีที่ฮ่องเต้นะจำได้ว่าแม่ทัพฮั่วที่เป็นพี่ชายบุญธรรมเคยพูดว่าลูกชายอ่ะมีปานเหมือนกับตัวเองเป๊ะมันส่งต่อทาง DNA จ้ามันส่งต่อทางพันธุกรรมคือพูดแค่นั้นนางเอกนะก็พูดขึ้นมาว่าจะใช่ปานที่เป็นรูปเสือที่อยู่ตรงข้อเท้าหรือเปล่าเพราะว่านางเอกค่ะเคยล้างเท้าให้กับพระเอกในที่สุดนะพระเอกก็เลยไม่ต้องโดนโทษประหารแล้วก็รอดมาได้จากนางเอกนี้แหละที่ไปช่วยพูดให้เพราะงั้นพระเอกเนี่ยนะความผิดของการฆ่าพ่อก็คือตกไปแถมยังเป็นออกแนวความดีความชอบอะที่ได้จัดการสังหารคนชั่วก็คือกบฏก็คือหลิงอี้แต่ว่าไอ้คำสั่งที่ว่าไปเคลื่อนพลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่มันยังอยู่ไงคนที่ทั้งดีใจทั้งเสียใจทั้งปลื้มใจก็คือฮ่องเต้ก็คือดีใจมากที่ลูกชายของพี่บุญธรรมยังมีชีวิตอยู่โอ้โหเดิมก็รักพระเอกอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆฮ่องเต้นี่อยากจะช่วยพระเอกใจจะขาดติดที่ตอนแรกโดนขุนนางคือไม่ยอมกันท่าเดียวคราวนี้ฮ่องเต้รีบส่งคนไปกู้พระเอกมาจากใต้หน้าผากู้ขึ้นมาค่ะแต่ฮ่องเต้เองก็เสียใจที่เรื่องราวมันเดินมาถึงจุดนี้อีกหนึ่งตัวละครที่มีความสำคัญมากก็คือองค์ชาย3ในนิยายเนี่ยนะทำเหมือนว่า2คนนี้จะไม่ถูกกันแต่จริงๆแล้วว่าพระเอกเนี่ยสนิทสนมกับองค์ชาย3ในจังหวะนี้เนี่ยนะตอนแรกองค์ชาย3นี่คือแบบโมโหนางเอกมากที่นางเอกอะไปเรียกไปฟ้องพวกทหารทำไมให้มาจับพระเอกทำไมไม่งั้นพระเอกอาจจะไม่ต้องถึงตายคือถึงจะสนิทกันแค่ไหนแต่ว่าองค์ชาย3นี่ไม่ได้เข้าใจจิตใจพระเอกนะไม่เหมือนนางเอกไงทีนี้องค์ชาย3เนี่ยพอรู้เรื่องนี้ใช่ปะก็จัดการไปตามล่าหาหลักฐานมาได้คือสิ่งที่พระเอกหาหลักฐานการกบฏของหลิงอี้ไม่เจอมาตลอดแต่องค์ชาย3นี่คือไปคนละทางองค์ชาย3เนี่ยไปทางด้านเมียคนปัจจุบันของหลิงอี้อ้อมไปทางญาติของเมียอีกทีนึงซึ่งก็คือเมียอ๋องรูหยางอะแล้วก็ไปถึงจวนอ๋องรูหยางแล้วก็ไปเจอหลักฐานที่เมียคนปัจจุบันของหลิงอี้เนี่ยไปซ่อนเอาไว้ที่นั่นโหองค์ชาย3คือรักพระเอกเบอร์ไหนสามารถขุดคุยหาหลักฐานการกบฏของหลิงอี้การที่เป็นต้นเหตุของความตายของแม่ทัพฮั่วและทุกคนที่เมืองเดียวดายของหลิงอี้มาจนได้ทำให้พระเอกก็คือหลุดพ้นจากทุกข้อกล่าวหาแต่สิ่งที่ทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยถอนมั่นกันจริงๆแล้วก็คือนางเอกนั่นเองพระเอกเนี่ยหลังจากที่ถูกกู้ขึ้นมาได้ใช่ไหมก็มารักษาตัวในวังก็คือฟื้นขึ้นมาแล้วพระเอกกับฮ่องเต้แล้วก็องค์ชาย3เนี่ยก็คุยกันฮองเฮาเนี่ยก็คือพานางเอกเข้ามาตอนแรกเนี่ยนะเรื่องงานแต่งเนี่ยฮองเต้เนี่ยก็พยายามจะบอกว่ายังไงแล้วแต่ยังไง2คนนี้ดีไหมฮองเฮาคืออยากจะให้ถอนมั่นฮองเต้ก็แล้วแต่เขาดีไหมสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ตัดสินใจก็คือนางเอกเป็นคนที่เลือกเองว่าจะขอให้งานมั่นครั้งนี้ระหว่างตัวเองกับพระเอกอ่ะ
ยกเลิกไปซะในจุดที่นางเอกคิดว่าตัวเองอ่อนแอที่สุดพึ่งพิงพระเอกมากที่สุดแต่กลับโดนพระเอกเทไปเลือกความแค้นมากกว่าความรักถ้าเรื่องในวันนั้นน่ะนางเอกไปช่วยไว้ไม่ทันแปลว่าพระเอกก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ถูกปะก็คือนางเอกโดนพระเอกทิ้งแล้วนางเอกก็เหมือนกับเสียความไว้เนื้อเชื่อใจพระเอกไปแล้วคือเสียใจแล้วก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าพระเอกจะย้อนกลับมาทำลายความรู้สึกนี้อีกไหมมันเหมือนกับมันหลอนว่าพระเอกจะทำเรื่องราวแบบนี้กับนางเอกอีกไหมคือนางเอกก็เป็นคนที่เสียใจแล้วก็รักพระเอกมากแต่ก็นางเอกคิดได้แล้วว่าถ้าจะมีความสุขก็คือต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองและก็เป็นเหตุผลที่นางเอกเป็นคนพูดเองว่าอยากให้งานมั่นหมายเนี่ยมันยกเลิกพระเอกเองก็เสียใจนะแล้วก็อยากจะไปขอร้องนางเอกอยากจะไล่ตามไปแต่ว่าตัวเองก็บาดเจ็บหนักก็ทำอะไรไม่ได้หลังจากที่นางเอกยืนยันคำสั่งนี้นางเอกก็กลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วนางเอกก็ป่วยไปเลยแล้วก็คือสลบไปเลยหลายวันเลยเนี่ยแหละเป็นเรื่องราวที่ทำให้นางเอกถอนมั่นพระเอกทั้งที่ยังรักค่ะทุกคนเข้าใจพระเอกและนางเอกมากๆทำไมเรื่องราวต้องเป็นแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้สงสารสุดๆตับไตพังค่ะทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าแล้วชายหยวนล่ะคะก้าวเข้ามาเป็นคู่มั่นคนที่3ได้ยังไงค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ